นายนิรันดร์ กัลยาณมิตรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนตุลาการอัยการทหารตำรวจฝ่ายการศึกษาและอาณาประชาราษฎร์ทั้งปวงต่างมีความชื่นชมสมนัตเป็นเรื่องคนที่วันเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ซึ่งในปีนี้ถือเป็นโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษาประสบทุกการรับรวงการปราบปลื้มปิติยินดีที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญมีพระบรมไตรสมบูรณ์พระเกียรติคุณเรื่องคุณกระจายไปทั่วทุกวิสัยทิศเสด็จสถิตเป็นรัตนนารีของปวงชนชาวไทยประสบนิกรทั้งปวงต่างประจักษ์แจ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีน้ำพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาทรงอาภรณ์ห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์แม้จะอยู่ในถิ่นทุรกันดารเพียงใดใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทก็ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนและทรงบำบัดทุกข์ความสุขโดยทั่วหน้ามิได้ทรงละอายย่อท้อต่อความยากลำบากทั้งยังได้ทรงพระราชดำริเริ่มโครงการพัฒนาอาชีพหลากหลายเพื่อเพิ่มพูนรายได้ยกฐานะการเป็นอยู่ของราษฎรรวมทั้งโครงการป่าพัฒนาเพื่อสนับสนุนรักษาทรัพยากรป่าไม้และสืบอายุขยายพันธุ์สัตว์ป่านานาชนิดที่นับวันจะสูญสิ้นไปจากประเทศไทยทรงพัฒนาก่อตั้งมูลนิธิศิลปาชีพพิเศษเพื่อฟื้นฟูศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านซึ่งการดำเนินงานเจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วปรากฏเป็นผลคุณูปการเพื่อปูนการดำรงชีพของพี่น้องชาวไทยในชนบททั้งยังเป็นการสนับสนุนรักษามรดกศิลปะวัฒนธรรมอันล้ำค่าในท้องถิ่นต่างๆของไทยให้ฟื้นคืนชีพดำรงอยู่อย่างยั่งยืนตกทอดถึงอนุชนในชาติสืบต่อไปพระราชกรณียกิจนารัชการที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระราชอุตสาหะวิริยะบำเพ็ญเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์ล้วนเป็นที่แท้ซ้องสรรเสริญเรื่องลือไกลในนานาประเทศทั่วโลกพระมหากรุณาและพระเมตตาธรรมล้วนจารึกอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยทุกรูปนามประสบนิกรทั่วทุกเขตการต่างจงรักภักดีมิมีวันเสื่อมคลายในอภิรักษ์กิจมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษาในปีนี้ข้าพระเจ้าพร้อมด้วยข้าทูลละอองธุลีพระบาททั้งปวงที่มาชุมนุมพร้อมกันที่นี้ขอพระราชทานพระราชวโรกาสแสดงความจงรักภักดีน้อมอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราชและสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าพระองค์โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานเทียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคลหากมีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใดขอจงสำนึกสมพระราชาฤทัยปรารถนาทรงเป็นผู้พระบุญบารมีแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระเกียรติคุณแผ่ไพศาลทั่วทุกที่สารทิศเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของข้าพระเจ้าและประสบนิกรชาวไทยทั้งปวงตลอดกาลนานเทอญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระเจ้านายนิรันดร์ กัลยาณมิตรผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมด้วยข้าราชการพลเรือนตุลาการอัยการตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจสถาบันการศึกษาสมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ล้วนมีความปราบปลื้มปิติสมนัสเป็นล้นพ้นในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้เวียนมาบรรจบในวันที่ 12 สิงหาคม 2557 วงข้าพระเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมที่ทรงมีต่อปวงประสบนิกรตลอดระยะเวลายาวนานที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์
ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่ออำนวยประโยชน์แก่อาณาประชาราษฎร์โดยได้พระราชทานความช่วยเหลือประสงค์นิกรผู้ยากไร้ให้สามารถพึ่งพาตนเองในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืนและทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของประสงค์นิกรและขอให้เกิดความสงบร่มเย็นตลอดจนความเจริญก้าวหน้าแก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดมาในโอกาสอันเป็นยิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2557 นี้ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระราชานุญาตนำประสบนิกรทั้งหลายที่อยู่ในบริเวณมณฑลพิธีแห่งนี้ถวายพระพรชัยมงคลดังต่อไปนี้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอพระราชทานพระราชานุญาตขอพระราชทานพระราชานุญาตประกาศสมานฉันท์ประกาศสมานฉันท์พร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติพร้อมเพรียงกันเฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลและถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีด้วยความจงรักภักดีขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยขออนุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชพระบารมีแห่งพระสยามเทวาธิราชตลอดจนพระบรมเดชานุภาพตลอดจนพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์แห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชทุกเจ้าพระองค์ได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพรได้โปรดดลบันดาลอภิบาลและประทานพรให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงพระเกษมสำราญทรงพระเกษมสำราญพระราชาธิไทยชื่อบานพระราชาธิไทยชื่อบานมีพระชนมายุยิ่งยืนนานมีพระชนมายุยิ่งยืนนานพระเกียรติคุณกระจายแผ่ไพศาลพระเกียรติคุณกระจายแผ่ไพศาลประดิษฐ์เป็นลิ่งขวัญประดิษฐ์เป็นลิ่งขวัญแก่ประสบนิกรชาวไทยแก่ประสบนิกรชาวไทยตลอดปีรัติกิจการเทินตลอดปีรัติกิจการเทินด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ